Welcome back to Kanapi ครับพลอยหายไปนานมากแต่ว่าตอนนี้ก็ตั้งใจกลับมาแอคทีฟเหมือนเดิมแล้วก็กะว่าจะแอคทีฟอย่างต่อเนื่องด้วยเราติดตามกันได้นะทุกคนคอนเทนต์หลังจากนี้ก็จะมีการ expand มากขึ้นเราจะลอง explore ใน area ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำแบบว่า travel walk หรือว่าพูดภาษาอังกฤษทั้งคลิปเลยอะไรแบบนี้วันนี้เรามาในหัวข้อนักเรียนแลกเปลี่ยนแต่ว่าจะไม่ใช่นักเรียนแลกเปลี่ยนไฮสคูลที่ออสและรอบนี้จะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนระดับมหาวิทยาลัยที่ประเทศเดนมาร์กนั่นเองถ้าใครสนใจก็ติดตามฟังกันได้เนาะช่วงมหาลัยเนาะพลอยก็รู้สึกว่าก็อยากไปแลกเปลี่ยนอีกแล้วโปรแกรมที่พลอยเรียนเกี่ยวกับธุรกิจเขาก็มีการให้ความสำคัญในการที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ออกไปลองเรียนรู้เห็นมุมมองที่แตกต่างเพราะฉะนั้นมันเลยมีแบบว่า opportunity ในการไปแลกเปลี่ยนเยอะมากมีหลากหลายประเทศเลยซึ่งไม่แน่ใจว่าอยากไปไหนก็ลองส่งลิสต์ไปแต่ว่ามันค่อนข้าง competitive นิดนึงการแรงค์ของตัวนักเรียนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจาก GPA กับIELTS ตัว GPA มันจะเห็นชัดเนอะเพราะว่ามันเป็นแบบระดับจุดทศนิยมIELTS ทุกคนก็ได้ใกล้ๆกันพลอยก็ไม่ใช่เป็นแบบว่าระดับหัวกะทิเนอะประเทศที่เลือกตอนแรกๆมันก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้าง popular ก็เลยต้องมาดูว่าแล้วที่เหลืออยู่เนี่ยมันมีประเทศอะไรบ้างซึ่งพลอยก็ไปเจอกับเดนมาร์กซึ่งตอนนั้นคือไม่แน่ใจว่าเหตุผลอะไรแต่ว่าหลังจากตอนนั้นมาพิจารณาดูก็คิดว่าจะเป็นเพราะว่าเหมือนเกรดมันให้ยากนิดนึงสำหรับของที่มหาวิทยาลัยCopenhagen Business School เนาะก็เลยอาจจะไม่อยากจะไปมากหรือเปล่าแล้วก็ IELTS ของที่นั่นเขาขออย่างน้อย7ก็เลยเหมือนแบบว่าดูเป็นที่โหดนิดนึงแต่ไปแล้วก็รู้สึกโอเคนะพลอยชอบตอนแรกไม่ได้กะจะเลือกเดนมาร์กแต่ว่าพอจะพลูไปแล้วก็ปรากฏว่าที่เดนมาร์กมีที่เหลือมหาลัยนี้ก็เป็นมหาลัยดังนี่แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ในเซกเดียวกันเอกเดียวกันตั้งใจจะไปอยู่แล้วก็เลยก็ลองดูละกันก็เลยไปดูซึ่งความจริงไฮสคูลเนาะพลอยก็เคยมีเดนมาร์กอยู่ในลิสต์ของประเทศที่อยากไปแลกเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่ามันดูเป็นเมืองที่แบบเย็นๆชิลๆสงบน่าอยู่หลายคนก็อาจจะสงสัยนะว่าแล้วทำไมไปเดนมาร์กไม่ทำ YouTube ตอนแรกก็กะจะทำอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอฟิลมมาแล้วรู้สึกว่ามันฟุตเทจมันไม่ค่อยได้จังหวะเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่ไปเราจดจ่อกับการไป experience ตรงจุดนั้นบ้างแบบ present in the moment มากไม่ได้ทันนึกถึงว่าแบบเดี๋ยวต้องถ่ายอันนี้ไหมอันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยผลปรากฏก็คือก็มีแต่โทรศัพท์นั่นเองมันก็เลยแบบถ่ายออกมาแล้วฟุตเทจไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่ใช่ส่วนใหญ่ก็เลยถ่ายเป็นแนวตั้งลงสตอรี่เนาะก็ตอนนี้พลอยก็มีใส่แทรกไว้อยู่ในช็อตส์บ้างถ้าใครอยากดูว่าฟีลประมาณไหนก็ไปลองดูได้สำหรับแลกเปลี่ยนรอบนี้เนาะเป็นระดับมหาลัยรู้สึกได้เลยว่า mentality มันมีความแตกต่างกับตอนสมัยมัธยมเพราะว่าเหมือนตอนสมัยมัธยมเนาะเราก็จะแบบเราอยากจะแบบ put myself out there experience new thing get out of comfort zone อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ารอบนี้มีไหมก็มีเหมือนกันแต่ว่าความ extreme มันจะไม่เท่าแบบ urge to do มันจะไม่เท่าอาจจะเพราะรอบนี้พลอยไปตอนปี4เทอม2ด้วยซึ่งปกติเขาจะไม่ไปตอนปี4กันเท่าไหร่ส่วนใหญ่คนเขาก็จะแบบเรียนจบที่ไทยเนาะแต่ว่าของเรา exchange program ของเราโดน put off ออกไปเรื่อยๆก็เลยได้เป็นปี4เทอม2ซึ่งหลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบพอแล้วเหนื่อยแล้วอยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรที่มันค่อนข้าง relax สบายใจมากกว่าซึ่งถ้าให้ลองพิจารณาดูเดนมาร์กก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยเพราะว่าคนเดนมาร์กเนี่ยพูดภาษาอังกฤษก็คือการสื่อสารเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเราสามารถแบบพูดอังกฤษถามอังกฤษอะไรกับใครก็ได้แล้วเขาก็จะตอบเราได้แต่ว่าเวลาเราเดินห้างซื้อของอะไรเงี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตมันอาจจะเป็นภาษาเดนิชแล้วก็อาจจะต้องมีการ Google Translate นิดนึงแต่ว่ามันก็แบบสามารถ get by ได้อยู่ในส่วนของที่พักเนาะรอบนี้เราก็จะไปอยู่หอไม่เหมือนกับตอนสมัยมัธยมและที่เราจะไปอยู่กับ host family ซึ่งมันก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันอย่างตอนที่เราอยู่กับ host family เนาะเราก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมโดยตรงกับทาง host family เลยไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแต่ว่าสำหรับการอยู่หอเนี่ยเราก็จะได้อยู่กับเพื่อนๆหลายๆคนซึ่งอย่างของพลอยเป็นหอที่เป็นเด็ก international เพราะฉะนั้นก็จะมีเพื่อนๆจากหลายๆที่ทั่วโลกเลยที่แบบอยู่ในหอด้วยกัน
แบ่งเป็นชั้นๆใน1ชั้นก็จะมีประมาณ20ห้องซึ่งจะแบ่งเป็น2ฝั่งแล้วก็จะมีการแชร์คิทเช่นร่วมกันแชร์ common area ร่วมกันแล้วก็มีโซฟาแล้วก็โต๊ะกินข้าวทุกวันเวลาเราออกไปทำกับข้าวกินข้าวหรือว่าแฮงเอาท์ตอนกลางคืนเนาะก็จะมีเพื่อนๆล้อมรอบอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นการ make friends ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันตลอดเช้าเย็นเนาะตอนนี้ประมาณ5 โมงครึ่งพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนี่เป็นวิวจากห้องพลอยเองที่หอพลอยอยู่ชั้น2ซึ่งก็คือชั้น3ของบ้านเรานั่นเองเพราะว่าที่นี่นับชั้นแรกชั้น ground floor แล้วก็เป็นแบบชั้น0 1 2 3นี้อากาศช่วงนี้ก็ยังเย็นอยู่อะเมื่อเช้าตื่นมาติด-1ตอนนี้น่าจะสัก5อะไรนี้พระอาทิตย์ก็ยังตกเร็วอยู่แต่วันนี้อากาศดีมากเลยท้องฟ้าแจ่มใสนอกจากนี้เราก็จะต้องมีการ manage จัดการตัวเองด้วยเนื่องจากเราอยู่หอเนาะก็จะเหมือนกับเวลาเราอยู่หอที่ไทยหรือหอที่ไหนที่อื่นๆทั่วไปปกติก็คือเราต้องมีการซักผ้ามีเวรทำความสะอาดส่วนกลางอะไรอย่างนี้แต่ไลฟ์สไตล์ของเราก็จะมีความยืดหยุ่นเนื่องจากเรา responsible for myself your own self แล้วเนาะก็คือเลือกได้เลยว่าจะออกไปไหนออกไปกับใครกับกี่โมงแพลนเที่ยวอะไรต่างๆก็จะมี control over these things more ซึ่งมันก็ดีนะมันก็แบบเป็นอีกสเต็ปหนึ่งของชีวิตเนาะที่นี่หมายถึงที่เดนมาร์กเนาะที่โคเปนเฮเกนก็ค่อนข้างชิลเลยพอชอบเพราะอากาศมันดีคือพอไปช่วงสปริงเป็นช่วงแบบเดือน1ถึงเดือน6อากาศเนาะสดชื่นคือมันจะมีแบบติดลบบ้างเล็กน้อยหรือส่วนใหญ่จะเป็นเลขตัวเดียวมากกว่าแบบ 5-10 องศาอะไรเงี้ยช่วงแรกๆอาจจะแบบมีหิมะตกเฮ้ยแต่พลอยชอบมากเลยหิมะตกของที่เดนมาร์กอาจจะพลอยไม่เคยไปที่มันแบบ all white แบบขาวโพลนอะแล้วหิมะเกล็ดมันแบบเกล็ดมันใหญ่กว่าที่อื่นที่เคยเห็นอะมันมีความแบบ snowy จริงๆIt's melting on my handซึ่งพออากาศมันหนาวใช่ไหมเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็สามารถขี่จักรยานได้ไม่เหมือนที่ไทยก็คืออากาศที่นู่นมันก็จะเหมาะกับการแบบว่าออกไปใช้ชีวิตด้านนอกเนาะการเดินสวนสาธารณะหรือว่าการปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าเรื่องปกติเลยซึ่งทำแล้วมันก็แบบได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้อากาศสดชื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ฟีลกู๊ดดีว่างๆก็จะแบบไปสวนสาธารณะไปนั่งตากแดดคุยกับเพื่อนดูนกดูเป็ดอะไรเงี้ยดูห่าน แล้วก็เมื่อกี้เนาะที่เราเมนชั่นกันเรื่องอากาศจุดที่เราอาจจะไม่เคยชินมากเท่าไหร่ก็คือในเรื่องของแบบ daylight ที่ของไทยส่วนใหญ่มันจะแบบ6 โมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้น6 โมงเย็นพระอาทิตย์ตกใช่ไหมแต่ว่าของที่นู่นด้วยความที่มันอยู่เหนือมากอ่ะมันก็จะมีช่วงที่แบบพระอาทิตย์มันสั้นอย่างช่วงมกราที่พลอยไปถึงแรกๆอ่ะมันก็จะแบบเหมือน8-9 โมงพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นแล้วประมาณ3-4 โมงพระอาทิตย์ก็ตกแล้วทำให้ช่วงที่มีเวลากลางคืนเนี่ยมันยาวนานขึ้นซึ่งก็คือแบบตอนช่วงที่มันแบบสว่างเยอะสว่างนานช่วงหน้าร้อนเราก็จะแบบมันยังไม่มืดเลยอ่ะมันยังแบบไม่รู้สึกว่าแบบต้องรีบไปอาบน้ำแล้วนะต้องรีบทำการบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันพอมันมืดเร็วอ่ะมันก็มีผลกระทบต่อความรู้สึกในเชิงว่าแบบมันทั้งหนาวทั้งมืดอ่ะมันจะมีความแบบ depress นิดนึงอากาศที่ไทยร้อนมากเมื่อกี้กล้องพลอยก็คือ overheat ปิดตัวเอง เราถึงไหนนะอาหารใช่ไหมคือเวลาเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะราคามันก็จะแปะเหมือนแบบนมสมมุติ20 คราวน์มันก็จะเหมือนแบบฟิลไทยนมขวดหนึ่ง20 บาทใช่ป่ะแต่ว่าพอไปซื้อจริงๆค่าเงินของเดนมาร์กมันคือแบบฟิลคูณ5 ซึ่งถ้าไปร้านอาหารก็แพงยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบว่าโฟร์สให้เราต้องทำอาหารเองมากขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดมากขึ้นด้วยถัดมาจะเป็นเรื่องของ social circle นะการ make friends ต่างๆคือพลอยตอนที่ไปพลอยก็มีเพื่อนไปด้วยก็จริงแต่ว่าเพื่อนที่พลอยกลุ่มที่พลอยไปด้วยจะเป็นเพื่อนผู้ชาย3 คนซึ่งเขาก็เหมือนว่าเช่าบ้านแยกออกไปไม่ได้อยู่ที่หอเนาะก็จะเหลือพลอยกับเพื่อนอีกคนนึงความจริงเขาอยู่หอเดียวกับพลอยเลยแต่ว่าเหมือนพอเราอยู่คนละชั้น
group of friends มันก็จะต่างกันชั้นนั้นจะมีแบบว่าคนสิงคโปร์เยอะส่วนชั้นพลอยอ่ะฝั่งพลอยเลยอ่ะจะเป็นคนยุโรปชั้นพลอยแทบไม่มีคนเอเชียเลยมีพลอยหนึ่งแล้วก็มีคนจีนอีกคนหนึ่งใช่ก็คือตอนแรกๆเราก็จะมีการคุยกันระหว่างเด็กเอเชียนด้วยกันว่าแบบเหมือนแบบอยู่ยุโรปแบบว่าอาหารการกินลำบากเนอะแล้วก็แบบว่าสังคมแบบจะไปสนิทกับเพื่อนต่างชาติเพื่อนยุโรเปียนอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ายากจังเหมือนเขามีกำแพงแบบไม่น่าจะสนิทได้แต่ไปมากลุ่มเพื่อนที่พอสนิทด้วยที่สุดก็ไม่ใช่เด็กเอเชียเพราะว่าเหมือนแบบมันอยู่ที่ personality มากกว่าเหมือนอยู่ที่ character ของคนซึ่งกลุ่มที่พอสนิทก็คือกลุ่มที่อยู่ใน common area เดียวกันแบบไปไหนมาไหนด้วยกันกินข้าวด้วยกันนู่นนี่นั่นแล้วมันก็แบบค่อยๆสนิทกันมากขึ้นได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอะตอนแรกเราก็มีอย่างที่บอกเมื่อกี้มี assumption ว่าเขาต้องแบบเข้ากับเราไม่ได้แน่เลยนู่นนี่นั่นแต่พอเอาจริงๆมันแบบว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยมันก็มีคนที่แบบสามารถสื่อสารแล้วเข้าใจกับเราได้จริงๆตอนแรกอะพลอยคิดว่าเพื่อนๆยุโรปมองเราเหมือนแบบว่าตัวเล็กๆเหมือนเด็กเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบวางเราในโพสิชันที่แบบจะเป็นเพื่อนหรือเปล่าก็ได้ฟังแบบว่าฝั่งยุโรปมาเหมือนกันเขาก็เหมือนบอกว่าแบบเด็กเอเชียชอบไปไหนมาไหนด้วยกันทำให้รู้สึกว่าแบบเข้าไปหาทำความรู้จักยากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบได้แค่แบบ surface level มากกว่าก็มีความหลากหลายเนอะโอเคอีกเรื่องนึงที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องเที่ยวนั่นเองอย่างตอนอยู่ออสอะด้วยความที่มันก็เป็นประเทศเดียวแล้วก็พอยก็ไม่มีเพื่อนแลกเปลี่ยนอยู่ที่ใกล้ๆเลยเนาะมันก็เลยแบบยากที่จะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนอกจากนั้นก็คือการคมนาคมดีไหมดีแต่ว่ามันเหมาะกับการแบบ road trip อะไรอย่างงี้มากกว่าในขณะที่ทางฝั่งยุโรปอะpublic transport ของเขาค่อนข้างโอเคมากการที่เราจะไปไหนมาไหนโดยบัสโดยรถไฟมันก็สะดวกแล้วก็ด้วยความที่ไปแลกเปลี่ยนทีมันก็แบบไปกันหลายๆคนมีเพื่อนที่แบบอยู่ประเทศอื่นๆด้วยเนาะเราก็สามารถแบบจัดทริปไปเที่ยวด้วยกันได้แบบว่านั่งรถไฟหรือว่านั่งเครื่องบินมันก็จะแบบไม่แพงราคาไม่แรงเท่าแบบเวลาเราบินจากไทยก็เลยแบบว่าหลายๆคนก็จะจัดทริปไปเที่ยวด้วยกันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกที่เลือกที่จะไปแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเนาะเหมือนเราได้ grow ใน area ที่มันแตกต่างจากตอนสมัยมัธยมซึ่งมันก็เป็น life skill อะแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่า survival การเอาตัวรอดการได้เห็น perspective ใหม่ๆซึ่งก็อย่างที่บอยบอกเนาะแบบหลายๆอย่างก็คือตอนแรกพลอยก็แบบคิดว่าโอเคคิดว่าแบบเรารู้แล้วแต่ความจริงคือโลกยังอีกกว้างไกลอะถ้าใครยังลังเลอยู่เนาะกล้าๆแล้วก็ตัดสินใจไปมันจะเป็นแบบการให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีคำถามอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะในคอมเมนต์พลอยก็จะไปตามอ่านแล้วเจอกันในคลิปหน้าบายบายพลอยไม่ได้ทำอุ๊ยนก พอเข้าลมมาแล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะแต่คือถ้าอยู่แดดก็คือไม่ไหวจริงเพราะอากาศมันร้อนมากตรงไหนดี